มากเพราะบางคนบอกว่าเนี้ยการอยู่กับตัวเองเป็น introvert จริงๆไม่ใช่นะการอยู่กับตัวเองเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยยกย่องใครที่สามารถอยู่กับตัวเองได้คนคนนั้นไม่เหงาคนที่เขาเหงาก็คือคนที่ยังไม่สามารถอยู่กับใจตัวเองได้เขาก็เลยต้องวิ่งตามไปคุยกับคนนั้นไปคุยกับนี้นั่นแหละเขากำลังทำชีวิตให้มันวุ่นวายทำชีวิตให้มันสับสนฉะนั้นการที่กลับมาอยู่กับตัวเองนั้นน่ะพระพุทธเจ้าท่านยกย่องความสงบเป็นสิ่งสำคัญเราอยู่กับความสงบบางคนเนี่ยอยู่กับความวุ่นวายอยู่กับความคิดที่เป็นอดีตพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ให้เราอยู่กับอดีตเพราะอดีตเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ต่อให้เรามีเงินเป็นหมื่นล้านก็ซื้อมาวางกลับคืนมาไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องไหลไปกับอดีตที่ผ่านมาและอนาคตมันยังมาไม่ถึงเราไม่ต้องไปสนใจให้เราอยู่กับปัจจุบันคนที่อยู่กับปัจจุบันได้นั่นแหละสำคัญทำไมเรามองไม่เห็นคุณค่าตรงนี้คุณค่าที่อยู่กับตัวเองรักตัวเองก็คือคนที่สามารถไม่สร้างความวุ่นวายให้กับตัวเองไม่ไปอยู่กับความคิดที่ไร้สาระเพราะฉะนั้นกลับมารักตัวเองเถอะมาอยู่กับปัจจุบันถ้าเราอยู่กับปัจจุบันได้นั่นแหละเป็นคนที่มอบความรักให้กับตัวเองเอามือมาลูบหัวใจตัวเองบอกว่าขอโทษนะที่ผ่านมาที่ฉันทำให้เธอเสียใจเอาเรื่องแย่ๆมาทับถมต่อจากนี้ไปฉันจะมอบแต่สิ่งที่ดีๆมอบความรักให้กับเธอและโดยเฉพาะฉันจะมอบความสงบให้กับเธอเพราะความสงบเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนาทุกคนที่เข้าวัดเข้าหาศาสนาเพราะต้องการหาความสงบอันนั้นคือความสงบที่วัดแต่ความสงบที่แท้ก็คือทุกอยู่ที่ใจเราเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนกลับมาโอบกอดใจเราและอยู่กับตัวเองให้เป็นเมื่อเราอยู่กับตัวเองเป็นเราก็ไม่ต้องกลัวเหงาหลายคนที่เขาเรียกว่าอยู่กับตัวเองไม่ได้จนบางครั้งเนี่ยวิตกกังวลจนเป็นอาการเรียกว่ามีอาการซึมเศร้าในปัจจุบันครับหลายคนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ทำร้ายตัวเองคิดแต่ในแง่ลบเนี่ยครับอาจารย์อยากมีอะไรที่จะแบบว่าอยากบอกคนเหล่านี้อยากจะบอกว่าเราต้องมีสติถ้าเรามีสติที่บอกสติเป็นมารดาของความดีทั้งหลายถ้าเรามีสติเราจะไม่ไหลตัวไม่ให้ตัวเองไหลไปกับสิ่งต่างๆที่มันไร้สาระที่บอกญาติโยมทุกๆคนว่าความเบื่อความเซ็งความหงุดหงิดความเครียดมันเป็นอาหารของสติและปัญญาเราจะต้องเอามาย่อยให้เป็นอาหารกระป๋องเพื่อให้เรากินให้ได้ถ้าโยมมีความอดทนมากพอทนดูสภาวะที่เกิดขึ้นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆมันมีเหตุมันมีปัจจัยเมื่อเราเข้าใจเหตุก็เข้าใจปัจจัยแล้วเราเห็นสาระของมันไหมสาระของความเครียดมันอยู่ที่ตรงไหนถ้าเรามองแล้วมันมีแต่โทษมันไม่มีสาระเราทิ้งมันเถอะทำไมเราเลือกที่จะอยู่กับมัน3 วัน 2 วันแต่ความดีทำไมเป็นสิ่งมีค่าทำไมเราไม่อยู่เพราะฉะนั้นให้เรากลับมาเห็นคุณค่ากับการอยู่กับตัวเองดีกว่าอย่าให้ใจเราไปอยู่กับสิ่งที่ไร้สาระมาเป็นพึ่งพาใจไปตอมดอกไม้ดีกว่าอย่าพาใจไปตอมกับของเสียเหมือนแมลงวันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดลบๆเรื่องลบๆก็จะตามมาเรื่อยๆแต่เราคิดเรื่องดีๆสิ่งดีๆก็จะตามมาและทำบ่อยๆทำต่อเนื่องจนเป็นนิสัยเหมือนเราตำน้ำพริกเนี่ยโป้งเดียวมันกินไม่ได้ตำบ่อยๆตำต่อเนื่องเดี๋ยวก็น้ำพริกก็จะละเอียดและจะอร่อยเพราะฉะนั้นการทำความดีสะสมบ่อยๆทำอย่างนี้บ่อยๆจนจิตมันชินและตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันความเศร้าความเครียดมันก็จะหายไปเองแต่ที่สำคัญอยากจะย้ำว่าอดทนให้มากพออย่าเพิ่งไหลตามนะเห็นคุณค่าของการอยู่กับปัจจุบันกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคือคนในประเทศหรือว่าคนทั่วไปจะติดเรื่องของมือถือมากขึ้นหนักด้วยนะฮะแล้วก็รวมถึงว่าเราจะอาจารย์จะแนวทางยังไงเพื่อให้เอาใช้มือถือมาใช้กับการทำแล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้โอ้ดีมากเลยคำถามนี้ก็คือโทรศัพท์เนี่ยมันมีทั้งคุณและมีทั้งโทษแต่ส่วนใหญ่เราใช้ให้เป็นโทษที่ส่วนใหญ่ไม่พอใจอะไรแล้วก็พิมพ์ออกไปพอใจก็พิมพ์ออกไปถ้าเราไม่พอใจแล้วพิมพ์ออกไปมันเป็นการบอกนิสัยของตัวเองมันเป็นการบอกพฤติกรรมของตัวเองแต่เราลองกลับมาใหม่นะโยมนะใช้โทรศัพท์ให้เป็นคุณ1 ภาพที่โยมมาปฏิบัติธรรมแล้วถ่ายภาพแล้วก็มีแคปชั่นดีๆธรรมะดีๆส่งต่อนั่นแหละเป็นการสร้างสะพานบุญให้กับเพื่อนเห็นโอ้ที่หลังชวนด้วยนะ
อยากจะไปปฏิบัติธรรมเห็นไหมเราใช้ให้เป็นคุณก็ได้ใช้ให้เป็นโทษก็ได้ เพราะฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลายใช้โทรศัพท์ให้มีคุณค่า เพราะฉะนั้นโยมเสียเงิน1เดือนเนี่ยอยู่กับเรื่องไร้สาระกับการเติมค่าเน็ตแต่ทำไมเราไม่เติมเต็มสิ่งที่มันก่อให้เกิดความหมายไม่ดีกว่าเหรอฉะนั้นให้เรากลับมาก่อนที่จะกดอะไร เราให้ควรดูก่อนว่าสิ่งที่เราส่งต่อมันเป็นประโยชน์ไหมถ้าไม่เป็นประโยชน์ลบทิ้งถ้าเราอ่านพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาแล้วโอ้โหสิ่งนี้มีค่ามีประโยชน์เราส่งต่อเห็นไหมเราสามารถส่งบุญโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินโดยที่เราไม่ต้องถวายสังฆทานแค่เราส่งแคปชั่นดีๆคำพูดดีๆภาพดีๆให้กับเพื่อนๆที่อยู่ข้างนอกโดยที่เขาไม่ได้มาข้างในกับเราเนี่ยมันเป็นการสร้างความดีมันเป็นการทำบุญมันมีค่ามากกว่าถวายสังฆทานเป็นรอยถังซะอีกนะเพราะฉะนั้นใช้โทรศัพท์ให้เป็นนะโยมนะอย่าใช้ไปจิ้มไปด่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดับแค่ปลายนิ้วของเรา เพราะฉะนั้นเราใช้มือที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาในถนอมมากเพราะฉะนั้นเราจะใช้พิมพ์อะไรลงไปขอให้การพิมพ์ของเรา1ตัวอักษรก็คือการสร้างกุศลดีกว่าไหม ในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับหลายคนบอกว่าอยาก